กับชันเคยหนะนเทคนิคแอปพลิเคชันนะฮะวิธีการสร้างกลุ่มสีโปรโดใน p a l e เลที่ใช้งานบ่อยๆช่วยให้ลงสีได้เร็วขึ้นนะครับชุดงาน a r ร์ตเวชิ้นใดที่ถูกวาดขึ้นบ่อยๆอาจต้องใช้สีซ้ำๆกันซึ่งบางทีเราต้องวาดใหม่แล้วใช้สีเดิมแต่การกลับมาใช้สีเดิมก็ทำได้ง่ายเช่นกันเพียงใช้เครื่องมือดูดสีจากภาพเก่าๆที่เคยวาดก็สามารถ Copy สีทั้งหมดมาได้แล้ววันนี้จะมีวิธี อีกหนึ่งวิธีง่ายๆนะครับที่ทําให้การเสีงยง่ายกว่าเดิมและรวดเร็วโดยไม่ต้องไปดูดสีภาพวเก่าด้วยจะทําอย่างไรไปชมกันเลยนะครับวิธีการสร้างกลุ่มสีโปรดในพาเลทที่ใช้งานบ่อยๆช่วยให้ลงสีได้เร็วขึ้นหลังจากน้งผลงานออกมาแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการลงสีเริ่มแรกให้แตะที่เครื่องมือสีจากนั้นพาเลทจากนั้นแตะที่เครื่องหมายบวกนะครับ จะได้แถบพาเลทข,ขึ้นมาใหม่ให้แตะคำว่าอิ i t ทอ p a l e t t e เพื่อเปลี่ยนชื่อนะครับคราวนี้หลังจากที่เปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วให้แตะว่าดันนะครับจากนั้นแตะเครื่องมือวงล้อสีหรือดิสนะครับแตนว่ามีชื่อที่เราสร้างไว้ในพาเลทตอนแรกปรากฏขึ้นมานะครับจากนั้นให้แตะเลือกสีจากวงล้อเมื่อเลือกได้แล้วให้แตะสีลงในแถบพาเลทนะครับดูว่ารูปที่เรา ใชนะ้ใช้สีอะไรบ้างจากนั้นแต่เลือกสีมาเรียงไว้ในพาเลตด้านล่างได้เลยนะครับหากจะลบสีที่ไม่ต้องการออกแค่แต่สีนั้นค้างไว้แล้วแต่ Delete นะครับหรือหากจะย้ายสีให้แต่สีนั้นค้างไว้แล,ล้วลาบไปวางตำแหน่งที่ต้องการได้เลยนะครับต้องกลับไปดูที่แถบพาเลตกันบ้างแล้วเด่นสีที่ในชื่อดีลล์เ,เพิ่มเอาไว้ถ้าต้องการสร้างพาเลตใหม่ก็ให้แต่เครื่องหมายบวกและสร้างตามขั้นตอนขันข้นต้นได้เลยนะครับ หาเราระลบสีพาเลททั้งหมดของรูปที่เราวางไว้ให้ปัดสายที่บริเวณพาเลทนั้นแล้วแต d ดีล t ทลงสีทั้งหมดก็ลองดูเซตนี้ดูนะครับแต่ไปน,นี้หากเราจะสร้างงานชิ้นใหม่ขึ้นมาทุกครั้งพาเลทที่เราสร้างขึ้นมาก็ยังไม่หายไปจะปรากฏไปในทุกชิ้นงานบอกงานที่วาดเป็นเซตหรือวาดเป็นเรื่องๆจากตัวอย่างอาร์ตวกนี้ถ้าเราต้องการจะวาดแอคชั่นใหม่ของรูปที่เราใช้ในงานอันเวิร์ที่แยกกัน เพียงแค่ใช้สีในพา์เลทที่เราสร้างมาก็จะได้เซตสีที่เหมือนกันในทุกรูปไม่ต้องดูดสีจากรูปเดิมเพิ่มความรวดเร็วและได้สีแบบเป๊ะๆอีกด้วยใน่นอนนะครับแต่ว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน p r o c คียร์ได้ที่ App Store นะของหน่วยการ iOS นะครับสวัสดีในช่วงเทคนิคแอปพลิเคชันขั้นเกียวเราเพีเท่านี้นะครับขอบคุณสักการตามการชมวิดีโอสมอสวดีครับ